คนถามมาเยอะมากว่าแบบจะมีซีรีส์เข้ามาอีกเยอะไหมพี่เพชรอยากจะเล่นซีรีส์วายอีกไหมรีวิวแฟนคลับก็เลยจับเราใส่ถังน้ำที่นั่นเพชรไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของเพชรพิกนะครับผมเย่และแน่นอนครับว่ากลับมาอีกครั้งสำหรับ Q&A EP 3 แล้วนะครับผมเนื่องจากตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมว่าเราอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยออกไปทำคอนเทนต์ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ก็เลยโพสต์ IG Story ให้ทุกคนเนี่ยถามคำถามเข้ามาเพื่อที่เราจะได้มาทำคลิปและก็จะได้มีคำถามที่จะทำให้รู้จักในตัวเพชรเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่เคยดู Q&A พาร์ท 1 แล้วก็พาร์ท 2 สามารถกลับไปดูได้นะครับผมหลายๆคำถามที่ถามเข้ามาก็บางคำถามเนี่ยเพชรได้ตอบไปแล้วในคลิปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับผมก็มีหลายคำถามที่น่าสนใจแต่สำหรับวันนี้ในคลิปที่ 3 นี้นะครับผมก็มีคำถามที่เรียกได้ว่าก็น่าสนใจเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมแต่จะมีคำถามอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยครับถ้าเปรียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งจะคิดว่าควรเป็นสัตว์ชนิดไหนถ้าเปรียบตัวเองเป็นสัตว์หรอเอาแบบน่ารักอยากเป็นกระตุย น้องกระต่ายอยากเป็นน้องกระต่ายคิดว่ามันน่ารักดีเพราะว่าก็แอบคิดว่าตัวเองเป็นคนน่ารักล้อเล่นมันเป็นสัตว์ที่น่าทะนุถนอมตัวเล็กๆแบบขนปุยๆอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆตอนเด็กๆเคยเลี้ยงกระต่ายที่บ้านแบบหลายตัวมากแต่ว่าด้วยความเลี้ยงเปิดอะไรเงี้ยบางวันตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบกระต่ายก็หายไปเพราะว่าโดนน้องแมวคาบไปกินอะไรเงี้ยเป็นแมวแบบแมวจรอะไรเงี้ยชีวิตมันน่าเศร้าสถานที่ที่อยากไปเหรอครับคือจริงๆชอบญี่ปุ่นมากแต่ว่ายังมีที่หนึ่งที่ญี่ปุ่นที่เราตั้งใจอยากจะไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปสักทีนั่นก็คือฮอกไกโดครับผมคือเพชรอยากไปฮอกไกโดทั้งหน้าหนาวที่แบบเป็นหิมะทั้งเมืองแล้วก็มีดอกไม้แบบในฤดูแบบใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิอะไรเงี้ยคือแอบรู้สึกว่าฮอกไกโดเป็นเมืองธรรมชาติที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยครับจะมีซีรีส์อีกไหมคนถามมาเยอะมากว่าแบบจะมีซีรีส์เข้ามาอีกเยอะไหมพี่เพชรอยากจะเล่นซีรีส์วายอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกไว้เลยว่าก็มีครับผมกำลังจะมีโปรเจกต์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือณตอนนี้บอกตามตรงว่าตัวเพชรเองไม่ได้แบบจำกัดตัวเองแล้วว่าจะต้องแบบเล่นซีรีส์วายเท่านั้นตอนนี้เพชรเข้ามาทำอาชีพนักแสดงเพชรก็อยากทำอาชีพนักแสดงแบบเป็นอาชีพจริงๆคือตอนนี้เราตั้งใจที่จะทำเป็นอาชีพแล้วครับผมก็คือไม่ว่าจะได้บทบาทไหนมาก็พร้อมที่จะเล่นแต่ว่าในปลายปีหรือว่าไม่ต้นปีหน้าก็มีซีรีส์ให้ทุกคนได้เห็นอย่างแน่นอนครับแล้วก็จะฝากไว้เลยละกันว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เพชรตั้งใจเยอะมากๆนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ทั้งไปฟิตหุ่นมาทั้งเพิ่มน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้บอกเลยว่าเตรียมพร้อมมากๆแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าดีมากครับ ตอนนี้อยากทำอะไรเพื่อตัวเองครอบครัวหรือว่าแฟนคลับอีกบ้างไหมตอนนี้เพชรแค่รู้สึกว่าอยากเล่นละครเยอะๆอยากมีซีรีส์ออกมาให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของเพชรเยอะๆหรือว่าโอกาสในการทำงานหลากหลายอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็น MC หรือว่านู่นนี่นั่นเพชรก็อยากมีโอกาสแต่ว่าด้วยความที่เพชรเข้ามาในช่วงอายุนี้แล้วมันก็เลยได้โอกาสยากประมาณนึงบวกกับสถานการณ์ตอนนี้ที่เพชรเริ่มเข้าวงการมามันก็คือโควิดยาวๆเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอกาสก้าวหน้าในการทำงานในอาชีพนี้มันยังน้อยอยู่เราก็เลยตั้งเป้าว่าเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตรงนี้ประสบความสำเร็จก่อนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำมากๆอะไรเงี้ยซึ่งพอถ้าเราทำในเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จแน่นอนว่าทุกคนจะได้อิทธิพลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเองที่แบบก็ประสบความสำเร็จในตัวเองครอบครัวก็จะได้เงินที่แบบเพชรอยากจะช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยรวมถึงแฟนคลับเองก็จะได้เห็นผลงานของเพชรด้วยครับมุมมองชีวิตตอนมหาวิทยาลัยในตอนมหาวิทยาลัยเพชรไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่ คือเป็นคนที่เน้นกิจกรรมครับไม่ว่าจะเป็นปี1ปี2ปี3ปี4คือเพชรทำกิจกรรมหมดเลยตอนปี1ก็คือเป็นลีดคณะ
ตอนปี2ก็คือไปทำพิธีกร TUTV ตอนปี3ก็คือเป็นลีดมหาลัยแล้วก็ตอนปี4ก็คือทำหน้าที่เป็นสตาฟของลีดมหาลัยรวมถึงทำดาวเดือนทำนู่นทำนี่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยในตอนมหาวิทยาลัยเพชรก็เลยรู้สึกว่าเพชรได้ใช้ชีวิตเยอะมากๆถ้าเกิดจะให้พูดเกี่ยวกับเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ตั้งใจเละเทะขนาดนั้นเลยนะคือเราก็ยังมีความแบบเวลาจะสอบเราก็ยังตั้งใจอ่านหนังสือสอบเพื่อที่จะต้องสอบให้ผ่านอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราทำกิจกรรมจนลืมการเรียนมันก็ไม่ได้อยู่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าในตัวเพชรเองเพชรเน้นกิจกรรมมากกว่าการเรียนนะตอนนั้นเพราะว่าคณะที่เพชรเข้าไปตอนแรกเพชรก็ตั้งใจแหละแล้วมันก็ทำได้แหละอะไรเงี้ยแต่แค่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางแล้วเราไปเจอกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้การใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเป็นเน้นการทำกิจกรรมดีกว่าเพื่อที่จบมาเราก็จะได้ใช้งานจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าการเรียนก็ไม่ได้ทิ้งขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งการเรียนเราก็จะไม่จบนะครับผมถึงแม้เรากิจกรรมเด่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราถึงเกรดเฉลี่ยที่มันจะต้องจบไม่ถึงอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็ออกมาทำประกอบอาชีพไม่ได้อยู่ดีนั่นเองนะครับถ้าเกิดให้คำแนะนำก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยบาลานซ์ให้ได้ระหว่างการเรียนแล้วก็กิจกรรมก็คืออย่าเรียนจนแบบไม่สนใจกิจกรรมเลยหรือว่าอย่าทำกิจกรรมจนไม่สนใจการเรียนเลยให้แบบอยู่กึ่งกลางให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนเพชรที่เป็นหลีดมหาลัยหลายคนก็เกียรตินิยมกันเยอะเหมือนกันครับมุมมองความรักเพชรก็เคยพูดไปในคลิปที่ไปเดทคนเดียวในคลิปวาเลนไทน์ไปแล้วรอบหนึ่งพอเราอยู่กับความโสดมานานๆมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าบางอย่างเราไม่ต้องการขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือถามว่ามีมันดีไหมมันดีแต่แค่เราไม่ได้รู้สึกไขว่คว้าเท่ากับตอนเราอยู่แบบเป็นวัยหนุ่มสาววัยแบบมัธยมวัยมหาลัยอะไรเงี้ยที่เราจะต้องแบบมุ่งหาความรักในณโมเมนต์ตอนนั้นอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าณตอนเนี้ยการงานอาชีพของเรามันก็ยังแบบมีความสำคัญที่เราจะต้องดำเนินหน้าที่จะต้องทำต่อไปอะไรเงี้ยความรักก็คือเป็นเรื่องแบบรองลงมาแบบอันดับ3อันดับ4เลยในชีวิตก็คือตอนนี้เราแค่คิดว่าเราจะมีความรักก็ต่อเมื่อเราพร้อมและคนที่จะเข้ามาก็คือต้องเป็นคนที่ไม่ทำให้เราเสียโอกาสในการทำงานถ้าเกิดเรามีแล้วชีวิตเราวุ่นวายกว่าเดิมเราก็เลือกที่จะไม่มีดีกว่าครับการปรับตัวในชีวิตในช่วงนี้อะไรสำคัญที่สุดบอกเลยว่าช่วงนี้ก็คือมันเป็นช่วงที่ทุกคนเครียดมากๆการปรับตัวในช่วงนี้ก็คือเราต้องหากำลังใจให้ตัวเองเยอะๆในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปเราจะต้องหาแพชชั่นน่ะคือมันเป็นช่วงที่หยุดนานๆแล้วมันทำให้ทุกคนเนี่ยหมดแพชชั่นในการที่จะทำอะไรหลายอย่างเอาจริงๆเพชรก็หมดไปแล้วในช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เพชรก็แค่ไม่กล้าที่จะทวิตบอกทุกคนหรือว่าไม่กล้าที่จะพูดออกมาอะไรเงี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าเราไม่อยากมอบพลังลบให้กับทุกคนอะไรเงี้ยเราก็เลยกลับมาย้อนดูคลิปต่างๆเพื่อที่เราจะได้แบบหาอินสปิเรชันใหม่ๆเพื่อที่จะมาทำคลิปช่วงนี้เพชรก็เลยเริ่มกลับไปดูคลิปแบบรายการเกาหลีแล้วตอนนี้ก็คือก็เริ่มเกิดไอเดียต่างๆแล้วก็เริ่มเกิดแบบอินสปิเรชันอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการทำคลิปมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยถือว่าทุกคนได้กลับมามองว่าเราอยากจะทำอะไรจริงๆเราอยากจะทำอะไรแล้วเราก็ทำไปเลยดีกว่าช่วงนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆมันจะนอยง่ายมากๆอันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำว่าแบบหาอะไรดูที่จะเสริมสร้างอะไรบางอย่างในชีวิตของเราอะไรเงี้ยครับผมมีวิธีจัดการกับความตื่นเต้นยังไงตัวเพชรเองเป็นคนที่ก็ตื่นเต้นง่ายนะถ้าง่ายที่สุดเลยนะคือการเช็คแบบขยับตัวอะไรเงี้ยแบบกระโดดอะไรเงี้ยให้แบบความรู้สึกมันออกไปอะไรเงี้ยความตื่นเต้นมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับเพราะถ้าเกิดเราตื่นเต้นในงานนั้นแปลว่ามันเป็นงานที่เราตั้งใจที่จะทำแต่ถ้าเกิดเราหมดความตื่นเต้นในการทำงานเมื่อไหร่นั่นแหละก็คือเป็นหายนะประมาณหนึ่งเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกอยากจะทำมันแล้วอ่ะการตื่นเต้นมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำมันมากๆเราถึงตื่นเต้นเพราะฉะนั้นก็ขจัดความตื่นเต้นออกไปได้ง่ายๆที่สุดก็คือทำใจให้สบายครับผมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วก็ไปทำเลยรับรองว่างานนั้นจะดีแน่ๆครับเมาที่สุดอาการเป็นยังไงแล้วมันก็จะโยงไปกับอีกคำถามหนึ่งที่เคยมีคนถามว่าเพชรกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไหมคือก็บอกปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่กินนะครับผมเพราะว่าบวกกับสังคมของเพชรในช่วงมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการสังสรรค์เป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินแบบเละเทะขนาดนั้นยกเว้นวันที่เราตั้งใจจะเละเทะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่บ้านเพชรอะไม่มีใครกินแอลกอฮอล์เลยสักคนเดียวโมเมนต์หนึ่งที่ทำให้แบบจำไปจนตายเลยที่แบบว่ากินแล้วรู้สึกว่าหลังจากนั้นเราต้องลดอะไรเงี้ยก็คือเป็นวันสงกรานต์แล้วเพชรไปกินแอลกอฮอล์กับเพื่อนๆวันนั้นน่าจะกินหนักจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนั้นเพชรไปกินแถว RCA แล้วก็ตอนนั้นเพชรยังอยู่ธรรมศาสตร์อยู่นะก็คือตื่นเช้ามา
ไปอยู่หอพี่ที่ธรรมศาสตร์ก็คือจากพระราม9กลับไปมอทอไม่รู้ไปยังไงตื่นขึ้นมาก็คือไม่มีอะไรเลยเสื้อผ้ามีนะ เสื้อผ้ามีก็คือไม่มีกระเป๋าตังค์ไม่มีรองเท้าไม่มีมือถือก็คือมีตัวเปล่ากับเสื้ออะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคอ่ะอันนี้ห้องพี่เราจำได้อะไรเงี้ยแล้วก็เดินไปห้องน้ำสิ่งที่เห็นคือบนเสื้อเป็นคราบเลือดแบบคราบเลือดอะแล้วเราก็แบบ what เกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเดินจากที่นั่นกลับหอตัวเองไปเปิดคอมแล้วก็เข้าไลน์สิ่งที่เห็นก็คือข้อความมาตึมทำไมเมื่อคืนเมาขนาดนั้นนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอไลน์เพื่อนไลน์น้องรุ่นน้องที่แบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยเฟรมก็ส่งข้อความมาแบบเนี่ยพี่เพชรตอนนี้มือถืออยู่ที่หนูนะแบงค์อะไรพวกนี้อยู่ที่หนูหมดเลยหนูกำลังตากให้อะไรเงี้ยแต่ว่าโทรศัพท์ดับไปแล้วนะหนูกำลังแช่ข้าวสารให้เราก็เริ่มถามเหตุการณ์ต่างๆก็คือเรากินหนักมากด้วยความที่ทุกคนก็เฮฮาเนาะเมาอะไรเงี้ยก็เลยจับเราใส่ถังน้ำที่นั่นคือเพื่อนตั้งใจจับไปถังน้ำเพื่อที่เราจะไม่ได้เซไปเซมาอะไรเงี้ยแต่พอเราลงไปอยู่ในน้ำปุ๊บอะแล้วเหมือนร่างกายเรามันเจอความเย็นเต็มที่อะเลือดกับเราก็เลยไหลแล้วคือเพื่อนทุกคนก็เลยพาไปห้องพยาบาลตรงนั้นแล้วเสร็จแล้วก็คือพาเรากลับอะไรเงี้ยแล้วเราโพสเฟซแล้วเราก็ลืมว่าเฮ้ยที่บ้านไม่รู้นี่หว่าเรากินแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนรู้หมดเลยว่าเพชรดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ดื่มสักเท่าไหร่ถ้าไม่สังสรรค์เราก็จะไม่ดื่มหรือว่าถ้าเกิดแบบออกไปข้างนอกครับบีบมากๆเราก็จะไม่ดื่มครับเราจะดื่มเฉพาะอยู่กับเพื่อนจริงๆที่แบบเราโคตรไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยครับพี่มีความคิดเห็นอย่างไรที่เวลาเรามีความมั่นใจแล้วเราโดนตัดความมั่นใจจากคนรอบข้างถ้าเราโดนตัดความมั่นใจจากคนรอบข้างเราแค่อยากไปสนใจเขาคือมันเจออยู่แล้วบุคคลแบบเนี้ยมันมีอยู่แล้วทั่วโลกมันมีเยอะด้วยนะบางเรื่องการแต่งตัวอย่างเงี้ยเราก็โดนจัดกันปกติอะไรเงี้ยซึ่งเราก็โดนบ่อยแต่เราก็แค่รู้สึกว่าก็เราชอบแต่งแบบเนี้ยการที่คุณไม่ชอบมันเป็นปัญหาของคุณมันไม่ใช่ปัญหาของเราอะไรเงี้ยสิ่งที่เราเป็นคือสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจอะไรมากถ้าเขาให้คำแนะนำเราให้เราฟังแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้คำแนะนำเขาแค่อยากจะทับถมเราก็ช่างมันครับผมรีวิวแฟนคลับคำถามนี้คำถามน่ารักแฟนคลับทุกคนก็น่ารักนะด้วยความที่เพจเล่นซีรีส์ในช่วงโควิดมันเลยทำให้ไม่ได้เจออีเวนต์กับแฟนคลับเยอะมากมายอะไรเงี้ยอีเวนต์แรกที่เพจได้ไปก็คืองานซูมดาราซึ่งเป็นงานด่วนด้วยแต่ว่าก็มีแฟนคลับน่ารักมากหลายๆคนแบบมาหากันเราประกาศแค่บอกว่าเราจะไปงานวันนี้แค่วันเดียวแล้วเขามาหาเราประมาณแบบ 20-30 คนเราก็รู้สึกว่ามันก็ประทับใจแล้วมันเป็นความน่ารักที่แบบทุกคนพร้อมใจที่อยากจะเจอเราบางคนก็ที่มาไม่ได้เขาก็ฝากของมาหรือแม้แต่อินเตอร์แฟนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแม้เขาจะไม่ได้มาแต่เขาก็แบบเขาทวิตถึงว่าเนี่ยเราฝากของไปให้นะหรือว่าใน IG Story เขาก็แท็กมาว่าแบบเราอยากไปนะเราคิดถึงเหมือนกันเราอยากเจออะไรเงี้ยถ้าสถานการณ์ดีก็อยากให้มาเจอกันจริงๆเราอยากไปมากๆเราอยากไปทุกประเทศเลยเราอยากไปเจออินเตอร์แฟนทุกคนเรารู้สึกว่าอินเตอร์แฟนทุกคนน่ารักมากๆถึงแม้เราจะไม่เจอกันอะไรเงี้ยทุกคนก็ทวิตถึงทุกวันรวมถึงแบบทำแฟนอาร์ตให้ส่งของมาให้เรารู้สึกขอบคุณมากทุกคนน่ารักมากๆรวมถึงแฟนไทยด้วยอะไรเงี้ยแฟนไทยก็น่ารักมากๆที่แบบยังอยู่กันจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่ได้มีผลงานให้แบบทุกคนเห็นก็ยังอยู่ยังคอยซัพพอร์ตกันยังคอยให้กำลังใจกันทุกวันยังไงก็ขอบคุณมากๆครับเคยมีความคิดอยากเลิกสายนักแสดงแล้วกลับไปทำงานสายที่เรียนไหมล่ะครับเอาจริงๆไม่เท่าไหร่เพราะว่าก็คืนครูไปหมดแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าแบบไม่ได้อยากเรียนนะคืนไปหมดแล้วจ้า เพชรจบวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็คือโปรแกรมเมอร์เนี่ยณปัจจุบันเพชรอ่านโคดดิ้งได้แต่เพชรไม่สามารถที่จะเขียนโคดดิ้งได้ถ้าเกิดอนาคตเพชรก็แอบรู้สึกว่าโปรแกรมเมอร์มันก็เป็นอาชีพที่เราสามารถทำได้ตลอดเวลาเราอยู่บ้านแล้วก็สามารถทำได้แต่ก็อาจจะไม่ได้เจอผู้คนเลย เราก็ยังอยากทำอาชีพนักแสดงไปอยู่เราอยากทำอาชีพนี้ให้ได้ก่อนชอบหนังหรือซีรีส์แนวไหนหนังที่เพชรชอบก็จะเป็นพวกไซไฟแบบ Hunger Game The Maze Runner Divergent ถ้าอีกแนวหนึ่งเพชรก็จะชอบเป็นแนวโรแมนติกถ้าเกิดจะเป็นหนังรักก็คือแบบหนังรักไปเลยหนังรักให้แบบเราร้องไห้ไปเลยอะไรเงี้ยครับส่วนซีรีส์ที่ชอบนะตอนนี้ในใจนะยังเป็น X Teen Again อยู่ข้อเสียของตัวเองเรารู้อยู่แล้วว่าเพชรเป็นคนคิดมากแบบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรถึงแม้เราจะได้ไปแบบรับการฝึกรับการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างออกมาแล้วว่าแบบทำยังไงให้เราเป็นคนคิดมากน้อยลงแต่สุดท้ายแล้วพ
ความรู้สึกลึกๆเราก็ยังเป็นคนคิดมากอยู่คิดมากจนถึงกระทั่งแบบไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะทำสิ่งบางอย่างได้เราพยายามที่จะคิดให้น้อยลงและทำมันไปเลยเพราะถ้าเกิดเรามัวแต่คิดว่าเราจะทำอะไรแล้วเราจะทำได้ไหมท้ายแล้วมันจะไม่ได้ทำสักทีเพราะฉะนั้นเราก็ทำไปเลยให้รู้ผลเลยว่าสุดท้ายแล้วมันทำได้จริงหรือมันทำไม่ได้จริง Your favorite AB6 อัลบั้มคือจริงๆชอบทุกอัลบั้มเลยนะถ้าตัวอัลบั้มอัลบั้ม Close ล่าสุดน่าสนใจที่สุดแล้วเพราะว่าตัวอัลบั้มทำเป็นโฟโต้บุ๊กแล้วก็แบบมีที่เสียบการ์ดที่เสียบโปสการ์ดรวมถึงมีซีดีอยู่ในนั้นเลยแค่รู้สึกว่าดีไซน์อันนี้สวยแต่ถ้าเกิดพูดถึงว่าชอบเพลงไหนที่สุดในอัลบั้มทั้งหมดเลยของ AB6 ตัวเพชรชอบ Surreal รองลงมาคือชอบ Shining Star แต่ว่าคนละอัลบั้มนะครับทุกคนถ้าเกิดจะแนะนำเพลง AB6 ให้แบบคนใหม่ๆฟังอยากให้ฟังเพลงอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดชอบซอฟๆก็ลองฟัง Shining Star ได้นะครับผมเป็นเพลงที่เพราะมากๆและที่สำคัญคือทุกๆเพลงหลายๆเพลงที่ปล่อยออกมาของ AB6 น้องๆเป็นคนคอมโพสเองทั้งหมดนะครับคิดเห็นอย่างไรกับสังคมปัจจุบันที่ยังมีการเหยียดสีผิวแล้วก็รูปร่างกันอยู่บอกเหมือนเดิมแล้วกันครับว่าเราไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้แต่เราสามารถที่จะคอยถกเถียงและให้ความรู้กับเขาได้ว่าโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคนที่มีความคิดแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เขาฝังมานานเราจะอยู่ดีๆไปให้เขาปรับเลยมันก็ยากแต่เราก็อยากจะบอกเหมือนกันว่ามันควรปรับเราควรให้ความรู้กับเขาเยอะๆพูดกับเขาดีๆให้ความรู้กับเขาเยอะๆแล้วสักวันหนึ่งเขาก็จะมาเข้าใจเองว่าสิ่งที่เราพูดมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นมนุษย์มันไม่จำเป็นจะต้องมาเหยียดกันแค่คำว่าเหยียดมันก็ไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาเป็นคนแบบนั้นเขาควรรู้ตัวสักทีว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะเราก็แค่รู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผอมมีสิทธิ์ที่จะอ้วนมีสิทธิ์ที่จะผิวสีไหนก็ได้มันเป็นความชอบส่วนบุคคลและทุกคนไม่ควรมาตัดสินว่าความชอบของคนนั้นมันเป็นสิ่งที่ผิดหรือถูกรู้จักฟอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผมก็ดูคลิปได้เลยครับตั้งแต่ตอนที่ไปถ่ายรูปกับพี่แบงค์นะครับผมนั่นคือวันที่เจอฟอร์ครั้งแรกฟอร์เป็นเด็กน่ารักมากเพราะว่าวันนั้นเจอครั้งแรกแต่น้องก็ขับรถมารับเราเพื่อที่เราจะไปถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็อย่าลืมดูอองซองเต้นะครับถ้าได้ call sign AB6 จะถามอะไรอยากถามเยอะมากเลยอยากถามว่ามันยากเนาะมันเป็นคำถามที่ยากจังเลยมันต้องเตรียมพร้อมเหมือนกันนะเนี่ยถ้าวันหนึ่งน้องโดงได้เป็นเพื่อนกับพี่น้องโดงจะพาพี่ไปทำอะไรไอ้ย่าสุดอันนี้ได้ เซฟโซนที่ดีที่สุดของเพชรนะครับก็คือตัวเพชรเองครับเพชรรู้สึกว่าเวลาเราอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เป็นเซฟโซนที่ดีเวลาเราอยู่กับตัวเองเราได้คิดอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยมีใครในการที่แบบเราจะไปปรึกษานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยแอบรู้สึกว่าเซฟโซนของตัวเองก็คือตัวเองเรารู้สึกว่าไม่อยากเอาเซฟโซนตัวเองไปผูกกับคนอื่นเพราะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งแบบตรงนั้นมันไม่อยู่แล้วมันก็คงแย่สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากให้เซฟโซนของตัวเองเป็นตัวเองนี่แหละดีที่สุดครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 3สำหรับ Q&A เย่รีทำไมวะก็ถือว่าได้มาตอบกันได้มาพูดคุยกันได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนแบบนี้นะหรือว่านู่นนี่นั่นนะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับผมบางคำถามที่อาจจะไม่ได้ตอบอาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ในคลิปที่1คลิปที่2แล้วก็กลับไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ Q&A จะมีอีกใน EP 4ไหมก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมก็ลองเม้นต์มาด้านล่างแล้วกันอะไรเงี้ยแบบตอนที่เพชรพิมพ์ไปอาจจะแบบยังเข้ามาพิมพ์ไม่ทันเลยค่ะพี่เพชรหนูอยากถามอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับช่องของเพชรพิงค์นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมและคลิปต่อๆไปจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องของเพชรพิงค์อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งหายไปไหนกันด้วยนะครับอยู่กับเพชรไปนานๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย